กับข้าวตอนเย็นนี้คืออะไรหมิวบอกเพื่อนๆนี่ซื้อมา ส้มตำกับไก่ย่าง ส้มตำกับไก่ย่างนี่ส้มตำเท่าไหร่วะที่นี่ 60 60 บาทนี่60 บาทไก่ตัวเท่าไหร่ ไก่ตัวละ180 ไก่หมุนใช่ไหม ไก่ย่าง ไก่ย่างนะไก่ย่างธรรมดา ตัวใช่ไม่ใช่ไก่หมุนถ้าไก่หมุนมันจะแฉะกว่านี้ อืมโอเคก็กิน2อย่างนะอิ่มไม่รู้อ่ะกินก่อนโอ้ฝนเริ่มตกดูพี่ฝนเริ่มโปรยปลาย จะได้กินดีไหมเนี่ย ไม่น่าจะกินดีดูท่าแล้ว เดี๋ยวต้องหนีฝนไม่นั่งกินข้างบน สารา อ่า